ลิซ่ากับเซรีนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นหนึ่งใน global brand ambassador ที่ประสบความสำเร็จมากๆในยุคปัจจุบันเนี่ยมากๆเลยทีเดียวแล้วความ effective เรายืนยันด้วยตัวเลขจาก Vogue Business เขาบอกว่าประมาณ 90% ของการพูดถึงของเซรีนเนี่ยมาจากลิซ่าด้วยความที่เขาเป็นป๊อปไอคอนด้วยแล้วเขาเป็นแบบนักร้องอะไรเงี้ยการที่เขาเข้ามาสู่วงการแฟชั่นน่ะมันจะมีความก้ำกึ่งนิดนึงว่าเธอเข้ามาในฐานะของการที่เธอเป็น global brand ambassador หรือว่าเธอเข้ามาในฐานะของคนที่เธอเป็นคนแฟชั่นจริงๆแล้วพอมันไม่ได้เป็นเซรีนน่ะยิ่งทำให้อยากเห็นว่าครั้งต่อไปถ้าลิซ่าจะ perform เขาจะใส่ชุดแบรนด์อะไรวะใช่มันทำให้เราตื่นเต้นสิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือภาพไลน์อัพในวังน้องลิซ่าในอาซาว่าแล้วก็เป็น Dior Chanel แล้วต่อกัน4ชุดก็เรียกว่าในฐานะดีไซเนอร์ก็ตายตาหลับเนาะสวัสดีค่ะเริ่มต้นเขมเพชร Content Creator ของ The Standard Pop ค่ะฝนภัทรรินพงษ์ประสิทธิ์ค่ะเจ้าของแบรนด์วินภัทรรินค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Seven Things We Love About นะคะแฟชั่นพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปเปิดโลกแฟชั่นด้วยกันผ่าน7หัวข้อที่เราชอบใช่ค่ะเพราะเราเชื่อว่าแฟชั่นไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าสำหรับตอนแรกของพอดแคสต์ของเราอยากชวนทุกคนมาสำรวจแฟชั่นที่มันมีมากกว่าแค่หลายมุมมองเนาะในวันนี้เนี่ยเป็น Lisa Fashion Impact เนาะเราจะโฟกัสผลงานของ Lisa ในวงการแฟชั่นที่มันมีทั้ง performance ของเขาเรื่องชุดการแสดงคอนเสิร์ตการร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆทุกอย่างที่เกี่ยวกับมุมมองแฟชั่นของลิซ่าเขาอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นลิซ่าครับพี่ฝนเรารู้สึกว่าถ้าวันนี้เราจะพูดว่าแฟชั่นมันเป็นมากกว่าแค่เสื้อผ้ากันอะเราอยากให้มีคนคนหนึ่งที่มาเล่าเรื่องราวเหล่านี้เราทุกคนเข้าใจเราว่าลิซ่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เอาแฟชั่นอะเป็นเหมือนอุปกรณ์หนึ่งของเขาละกันในการที่จะเล่าผ่าน culture เล่าถึงสิ่งที่เขาชอบเล่าถึงว่าเขาอยู่ในวัฒนธรรมแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะงั้นเขาก็เลยเหมือนเป็นคนแรกที่เรารู้สึกว่าชวนมานั่งคุยกันแล้วก็มาคุยว่าจริงๆเราทั้ง7ข้อของเราอ่ะเขาทำอะไรไปบ้างแล้วทำไมมาถึง impact กับพวกเราที่สนใจเรื่องของแฟชั่นมากๆแล้วเราเชื่อว่าอิทธิพลของลิซ่าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วงการแฟชั่นที่เราศึกษาอยู่ตลอดเนาะแต่ว่าเขาทำให้แฟชั่นเนี่ยกลายเป็น pop culture เป็นวัฒนธรรมแต่ก่อนถ้าพูดเรื่องแฟชั่นทุกคนก็ต้องรู้สึกว่ามันต้องเป็นเสื้อผ้าต้องแต่งตัวเก๋ต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ลิซ่ากลายเป็นคนที่เหมือนแบบทำให้ทุกคนเข้าใจคำว่าแฟชั่นมากขึ้นว่าอ๋อจริงมันเป็นเทรนด์แบบนี้ได้มันเป็นเรื่องแบบนี้ได้แล้วก็เขาสามารถหยิบเอา pop culture ต่างๆมาผสมกันได้นั่นแหละแล้วเราเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ฟังทั้งหมด7ข้อเนี่ยน่าจะชอบแฟชั่นแล้วก็ชอบลิซ่ามากขึ้นชอบลิซ่ามากขึ้นวันที่เราชอบลิซ่ามากขึ้นไปเรื่อยๆและนี่คือ Seven Things We Love About Lisa นะคะข้อที่1 Lisa and Celine ปฏิเสธไม่ได้ว่าลิซ่ากับเซรีนเนี่ยเป็นหนึ่งใน global brand ambassador ที่ประสบความสำเร็จมากๆในยุคปัจจุบันเนี่ยใช่แล้วก็น่าจะเป็นก้าวแรกของน้องด้วยเนาะที่แบบเข้ามาสู่วงการแฟชั่นจริงๆที่ทุกคนเห็นว่านี่แหละคือคนที่แบบ representative ของคำว่าแฟชั่นในยุคปัจจุบันแล้วอะไรเงี้ยลุคแรกเลยที่ทุกคนจำลิซ่าได้จะเป็นลุคกระเป๋าแดงปะใช่ไหมลุคที่เขาสะพายเป็นกระเป๋าแดงแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตสีดำเป็นลุคแรกที่เขาไปดูโชว์ซีรีส์เลยแบบไปแล้วแบบภาพมัน stunning มากอะจำได้ว่าภาพที่ตอนนั้นทุกคนออกมาคือทุกคนรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยลิซ่ามาในมูดแบบนี้แล้วยุคนั้นเป็นยุคที่ซีรีนเปลี่ยนดีไซเนอร์ด้วยเปลี่ยนเฮดดีไซเนอร์ซึ่งตอนนั้นน่าจะปี2019ใช่เอ็ดดี้ซาลิมานเพิ่งย้ายมาเลยย้ายมาจากใช่มาที่เซรีนหมาดๆเลยแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าแบบผู้หญิงของเซรีนต่อไปจะเป็นยังไงนะใช่เพราะว่าจนกระทั่งลิซ่ามานี่แหละถูกเฮดดี้ซาลิมานตอนอยู่ที่แซงโลลองอะค่ะเราทุกคนจะรู้ว่าเขาจะเป็นสายแบบเนียบเฉียบแล้วก็มีความกรันช์นิดๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเขาอยู่กับแซงโลลองมาสักพักนึงมันก็เริ่มเฉยๆแหละแต่พอเขาย้ายมาที่ซีรีนซึ่งซีรีนแต่ก่อนเป็นฟีบี้ไฟโลมันก็ question ทุกคนไปหมดว่าเฮ้ยแต่ก่อนเขาเป็นแบบมินิมอลมากเลยวิแบบคลีนคัทสุดๆเลยนะแล้วพอเขามามันจะกลายเป็นยังไงบ้างซึ่งพอวันที่เขาเอาลิซ่ามานั่งตรงนั้นนะเราในฐานะที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยเรารู้สึกแล้วแบบถูกต้องสุดๆนี่คือการเล่าได้เลยว่าแบบอ๋อซีรีนในเวอร์ชันของเฮดี้จะเป็นคนนี้แหละจะเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขามาปรากฏตัวในปี2019ด้วยลุคนั้นแล้วทุกคนก็ว้าวโอ้ my god คนแชร์มาสวยมากลิซ่าใช่เขาสวยมากแบบหน้าสวยการแต่งตัวเข้าใจง่ายมากมัน effortless มันใส่ยีนใส่เสื้อยืดสีขาวไปดูโชว์อะไรเงี้ยใช่แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เป็น global brand ambassador ซึ่งปี2020เป็นคนแรกในยุคของอลิซซิมาที่เซรีนในการเป็น global ambassador ปี2020ความน่าสนใจคือ1เขาเป็นคน
เอเชียเป็นคนเอเชียที่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนั้นเฮดี้ถึงคิดถึงแบบนี้สิ่งที่เฮดี้มองคงรู้สึกว่าแบบในยุคเนี้ยถ้ามันจะต้องเป็น culture ขึ้นมาแล้ววงการ K-pop มาในยุควันนั้นก็มาจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบอยากจะแตะจุดสตาร์ทที่ตรงนี้ว่าเฮดี้ในเวอร์ชันใหม่ที่อยู่กับซีรีนแล้วจะกลายเป็นอะไรสิ่งที่เขามองอยู่ในภาพอะไรเงี้ยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นลิซ่าทั้งขึ้นแคมเปญเยอะมากเยอะมากจริงๆจนกลายเป็นแบบเราไม่ได้มีบ่อยครั้งที่เราจะ associate บุคคลคนหนึ่งกับแบรนด์หนึ่งได้ effective เท่ากับลิซ่ากับเซรีนเพราะรู้สึกว่าสมัยก่อนยุคโอเซรีนตามที่เราพูดนะคะตอนที่ยังเป็นฟีบี้ไฟโลเนาะก็จะเป็นผู้หญิงอีกแบบนึงที่ไม่ได้มีแบบภาพจำว่าผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นแบบไหนแบบเป็นคนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นลิซ่ากับเซรีนเนี่ยเราจะเห็นภาพชัดเลยว่าผู้หญิงนี้คือลิซ่าโดยเฉพาะคนไทยมันอิมแพคกับคนไทยโดยเฉพาะคนเอเชียมากๆว่าแบบพอเป็นเซรีนก็ต้องถึงลิซ่ากระเป๋ารุ่นนี้ลิซ่าใส่นี่หว่าอะไรเงี้ยถูกต้องรวมไปจนถึงแบบการพลิกบทบาทของเขาแต่ก่อนเราก็จะเข้าใจว่าการเป็น global brand ambassador คือการที่มาถ่ายแคมเปญมาอยู่ในโชว์อะไรเงี้ยแต่ลิซ่าเดินในโชว์ด้วยจ้ะมาเดินด้วยเลยอยู่ปีนึงอะไรเงี้ยที่แบบเข้ามาเดินแล้วทำให้เราทุกคนเห็นภาพว่าอ๋อถ้าวันนี้เราจะใส่ซีรีนใน daily life ของเราในชีวิตประจำวันเป็นแบบนี้แหละมันง่ายมากอะไรเงี้ยและเมื่อเทียบกับแบบแบรนด์อื่นๆนะคะทุกคนก็จะเห็นว่า1แบรนด์เนี่ยมีหลาย ambassador เนาะทั้งแบบฝั่งเกาหลีฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ยแต่กับเซรีนอ่ะเอ็ดดี้เซเลมานเวิร์กกับแค่ลิซ่าคนเดียวตอนนั้นเป็นคนแรกแล้วมันทำให้ทุกคนเหมือนว่าโฟกัสไปที่แค่ลิซ่าว่าภาพของผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงของเซรีนแค่คนเดียวเลยโดยไม่ต้องมีแบบหลายๆคนมามีภาพแยกออกไปล้อมแบบไม่ต้องไปหารกับใครพูดง่ายๆแล้วความเอฟเฟกตีฟเรายืนยันด้วยตัวเลขจาก Vogue Business เขาบอกว่าประมาณ 90% ของการพูดถึงของเซรีนเนี่ยมาจากลิซ่าแน่นอนอ่ะเพราะว่าคนเอเชียก็รู้จักซีรีนเยอะขึ้นพอลิซ่านะถ้าถามเราเพราะแต่ก่อนก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งแหละลิซ่ากับซีรีนเป็นหนึ่งประตูแรกของสำหรับลิซ่าในวงการแฟชั่นระดับลักชัวรี่ระดับโลกเข้ามาแล้วใช่สำหรับข้อที่2นะคะคือลิซ่าแอนด์บูการีเราจบพาร์ทของแฟชั่นไปละพามาสู่พาร์ทของเครื่องประดับ High Jewelry กันละกันบูการีเนี่ยสำหรับลิซ่าคือไม่ใช่แค่เป็นแบรนด์เครื่องประดับที่มาถ่ายแคมเปญเนาะแต่ความพลังของลิซ่าเนี่ยเราใช้ว่าพลังเลยละกันคือเขาร่วมออกคอลเลคชันนาฬิกาด้วยคือทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันก็เหมือนการร่วมออกคอลเลคชันดีไซน์collaboration ต่างๆอะไรเงี้ยแต่ความน่าสนใจและความพิเศษคือบูการีเนี่ยเขามี ambassador global ambassador นะคะแอนแฮทเวย์เซนเดย่าแล้วก็ลิซ่านะคะซึ่ง2คนนั้นน่ะที่เป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนกันน่ะยังไม่ได้มีคอลเลคชันพิเศษกับบูการีแต่ว่าลิซ่าผู้หญิงเอเชียหนึ่งเดียวของเรานี่มีคอลเลคชันพิเศษออกมากับแบบนาฬิกาที่เป็น limited edition ที่รวบรวมสิ่งที่ลิซ่าชอบต่างๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการใส่ดอกไม้ที่น้องชอบตัว L ของน้องแล้วก็โซเอาเร็วสุดๆมากลิซ่าเนี่ยสามารถแตะได้ทั้งแคมเปญfine jewelry ที่เป็นเครื่องประดับที่เราสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันอย่างสร้อยคอ B01 หรือว่านาฬิกาไปจนถึง high jewelry ที่ออกงานแบบกาล่าการใส่สร้อยเซอร์เพนติต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่าน้องได้หลายเรนจ์มากๆจนทำให้คนที่เคยอาจจะมองว่าบูการีเป็น high jewelry ที่แตะต้องไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้มันสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นมันสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้แล้วเราว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า accessory สำคัญกับการใส่ในชีวิตประจำวันแบบเราเลือกแอคเซสซอรี่มาใส่ได้ในปัจจุบันแบบใส่ได้ทุกวันนี่หว่าอะไรเงี้ยเราว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่เปิดภาพนั้นให้กับคนเอเชียหลายๆคนแล้วในขณะเดียวกันน้องเองก็อยู่ในฐานะของ global brand ambassador ที่ไม่ได้อยู่แค่เฉพาะการถ่ายแคมเปญเหมือนกันกับบูการีก็ทำเยอะมากเหมือนกันเนาะอย่างที่เมื่อกี้เริ่มต้นบอกคือคอลเลกชันแหละแล้วก็มีที่ไปโซเนาะที่เขาแบบเป็นหนึ่งในคนที่เชิญรางวัลให้กับบูการีซึ่งอันนั้นก็เป็นงานที่บูการีเขาเหมือนแบบให้รางวัลกับคนผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลของเกาหลีอะไรเงี้ยเธอเห็นลุคนั้นแล้วเธอชอบไหมเป็นลุคปาดไหล่คนละมุมมองกับการที่เขาเป็นของฝั่งซีรีนอะไรเงี้ยฝั่งซีรีนก็จะเป็น daily life grunge เป็นสไตล์แบบที่เขาเป็นอาจจะมีฮิปฮอปนิดๆด้วยความเป็นแรปเปอร์ของเขาแต่มาพอฝั่งบูการีก็เป็นแบบ sophisticate ผู้หญิงที่มั่นใจผู้หญิงที่ power แล้วก็ empower ให้กับคนอื่นๆได้แต่งตัวแล้วก็ได้ใส่ accessory ได้ accessorize ตัวเองในรูปแบบต่างๆด้วยส่วนข้อที่3ที่เราชอบเกี่ยวกับลิซ่าก็คือ Undam Prize นะคะต้องแนะนำให้คนทั่วไปรู้จักก่อนคือ Undam เนี่ยเป็นการประกวด
ยังดีไซเนอร์โดยเครือ Kering ใช่ เนาะ ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็จะมีผู้ที่ชนะรางวัลนี้อย่างเช่นมารินแซที่เป็นแบรนด์ที่ทำลาย รูป ปริ้นรูปหัวใจ ไม่ใช่รูปพระจันทร์ซึ่งผู้ชนะรางวัลนี้เนี่ยก็จะเป็นยังดีไซเนอร์ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ ใช่มีหลาย หน้า คน ใหม่ มาก ที่คูลมาก เคยแอบประกวดแอนดัมเหมือนกัน เหรอ ใช่ จริงเหรอ จริง ๆ อันนี้คือพูดจ ที่ ริง ไหน คือตอนอยู่ปารีสคือตั้งใจว่าแบบเป็นรางวัลหนึ่งที่จะต้องประกวดให้ได้ คือแอนดัมมันจะแตกต่างกับการประกวดอื่นๆคือแอนดัมต้องเป็นแบรนด์ที่ถูกตั้งมาแล้วในระยะหนึ่งแล้วก็มี revenue ในเลเวลหนึ่งสิ่งที่เขาให้อ่ะมันไม่ใช่รางวัลแบบยังดีไซเนอร์แต่มันจะเป็นรางวัลแห่งการแบบเหมือน dedicate ให้กับแบรนด์ต่างๆเช่น innovation เช่นแบบ accessory อะไรเงี้ยเพราะงั้นแอนดัมเหมือนเป็นเลเวลสูงสุดของดีไซเนอร์ฝั่งปารีสเหมือนกันที่จะแบบฉันจะต้องชนะรางวัลนี้ให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยเคยแอบไปประกวดค่ะแต่ว่าซึ่งแบบพอตอนที่ประกาศมาว่าลิซ่าเป็นแบบหนึ่งในจูรี่ของแอนดัมเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่อันนี้ได้เลยอ่ะแบบไปถึงเลเวลนี้แปลว่าน้อง impact มากๆเหมือนกันซึ่งปีนั้นคือปี 2021 ใช่ คณะกรรมการปีนั้นมีใครบ้างนะ ฟีบี้ไฟโลคุณแม่ของพวกเราแม่ของพวกเราแล้วก็แม่ของหลายๆคนใช่มีคู่กับฟีบี้ไฟโลเลยเป็น guest jury ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะมีอีกเยอะมาก แล้วก็จะมี เหมือนกันนะ executive ของในเครือ Kering จะมี CEO ของ Balenciaga มี Vogue editor ชามานาที่มีเซเลนซิงเกอร์ทางฝั่ง Amazon เนาะก็คือจะมีแบบคนในวงการแฟชั่นเยอะมากที่ทั้งแบบที่จูรี่เยอะมากเรารู้สึกว่าการที่ลิซ่าได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการเนี้ยมันเป็นสเตทเมนต์หนึ่งของวงการแฟชั่นใช่รู้สึกว่าแบบเหมือนลิซ่าได้การยอมรับ recognition จากในวงการแฟชั่นในฝั่งฝรั่งเศสที่เป็นแบบคนแฟชั่นจริงๆด้วยความที่เขาเป็นป๊อปไอคอนด้วยแล้วเขาเป็นแบบนักร้องอะไรเงี้ยการที่เขาเข้ามาสู่วงการแฟชั่นมันจะมีความก้ำกึ่งนิดนึงว่าเธอเข้ามาในฐานะของการที่เธอเป็น global brand ambassador หรือว่าเธอเข้ามาในฐานะของคนที่เธอเป็นคนแฟชั่นจริงๆแต่พอน้องไปแตะแอนดัมนี่คือแบบอ๋อโอเคแปลว่าจริงๆเธอสนใจแฟชั่นเธอมี thinking อะไรบางอย่างที่แบบคนในวงการแฟชั่นเขาสนใจว่าเธอชอบอะไรแบบไหนเขาเลยได้นั่งอยู่ในฐานะของการเป็นคณะกรรมการเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยซึ่งมันแสดงถึงความแบบ powerful และความแบบการยอมรับจากคนในด้วยกันเองใช่ คู่กับฟีบี้ไฟโลคิดดูคือช็อกจำได้เลยว่าแบบพอประกาศลิสต์ออกมาคือแบบว้าวเอาแล้วปีนี้สนุกแน่นอน แล้วก็ปีนั้นก็เป็นปีที่แบบในแบรนด์เราคือแบบนั่งคุยเลยเราจะประกวดดีป่ะเผื่อลิซ่าจะเห็นว่าเราเป็นแบรนด์ไทยอาจจะเราปล่อยให้เราเข้าเผื่อเราได้อะไรเงี้ยข้อที่4ที่เราชอบมากที่สุดเกี่ยวกับลิซ่าก็ต้องเป็นผลงานฝั่งดนตรีของเขาเนาะใช่ซึ่งที่เราเลือกมาก็คือ MV ลุคของลิซ่านะครับถูกต้องค่ะสิ่งที่น่าสนใจของลุคแต่ละลุคของลิซ่าในวง Blackpink เนี่ยเราชอบความเป็นฮิปฮอปของน้องแน่นอนแล้วว่าน้องเป็นแรปเปอร์แล้วก็เป็นเมนแดนซ์ของวงเนาะแต่รู้สึกว่าลิซ่ามันมีความแตกต่างจากทั้งเจนนี่ทั้งจิซูแล้วก็โซเซ่ในมุมที่เป็นแบบความฮิปฮอปบอยของเขาอะใช่เราแอบให้คำว่า creative hip hop สำหรับเขาจะชอบใส่พีซที่แปลกๆแต่ว่าในขณะเดียวกันมันจะถูกแมทช์กับอะไรบางอย่างที่มันเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบทางฝั่งของตัวค่ายเขาเองคงตั้งใจจะ create ให้น้องเป็นแบบไอคอนแฟชั่นไอคอนในฝั่งฮิปฮอปแหละว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดยูแรปแล้วยูใส่สไตล์แบบนี้เข้าไปมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมีอยู่ลุคนึงที่ตาตึงในหัวมากคือผมขาวที่ยืนแรปคู่กับเจนนี่ใส่แจ็คเก็ตหนังอันนี้คือลุคที่ถูกต้องของน้องในการที่จะแบบเห็นว่าเธอคนนี้สามารถแรปได้แล้วแรปในเวอร์ชันของเธอมันจะแบบสนุกขนาดไหนมันจะแบบรุนแรงขนาดไหนทางค่ายให้ลุคนั้นกับน้องได้ดีสำหรับเราลุคที่น่าจะย้ำภาพนั้นมากที่สุดก็คือเพลงมันนี่ที่ใส่เป็นแบบเหมือนมิลิเทอรี่แล้วตอนนั้นเป็นแบบเซลีนและมีแบบผมเปียเป็นเชือกแดงๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่านี่คือลิซ่าในโพสนาของการเป็นแรปเปอร์ที่ยุคใหม่และใส่เซลีนแบรนด์ที่ตัวเองrepresent อยู่ด้วยตอนนั้นแล้วก็มันดูเท่มันดูแบบ boyish มันดูใส่คู่กับบูทแล้วมีความแบบมันดู powerful ด้วยซึ่งแบบพอมันเป็นคอมบิเนชันของ4คนอย่าง Blackpink ที่แบบเจนนี่เรารู้แล้วว่าหวานแบบจีซูก็หวานอีกเลเวลนึงเป็นแบบ floral เป็นแบบ floral girl ในขณะที่แบบอย่างโรเซ่อย่างเงี้ยก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นแบบอีกแบรนด์เนาะเป็นซังโลรองเป็นแบบผู้หญิงเฉียบๆเนียบๆลิซ่ากลายเป็นคนที่เหมือนแบบผสมมิกซ์เจอร์ของสิ่งเหล่านี้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันจะเป็นสาวฮิปฮอปเป็นเอเชียนฮิปฮอปฉันจะ represent อะไรเงี้ยเราจำได้ว่าเขาใส่ชุดหลายๆอย่างที่มีความเป็น cultural อยู่เยอะแล้วก็เอามาผสมกับกางเกงขาสั้นบ้างผสมกับแบบถุงน่องบ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบพอมัน create look เหล่านี้มันก็ทำให้คนที่ตามเขาเข้าใจความเป็นฮิปฮอปมากขึ้นไปอีกแล้วในขณะเดียวกันก็เข้าใจว่าจริงๆถ้าเป็นฮิปฮอปแบบเอเชียนฉันจะต้องเป็นสไตล์ไหนฉันต้องใส่อะไรอะไรเงี้ยมันเป็นแบบนั้นข้อที่5 stage look ของลิซ่ามีลุคหนึ่งที่เราชอบมากๆซึ่งก็คือ low area look ที่
ล่าสุดเลอกาล่าเดเปียสโชนขออีกรอบค่ะ เลอกาล่าเดเปียสโชนค่ะซึ่งงานครั้งนี้เนี่ยเป็น performance แรกในฐานะโซโล่เนาะใช่เพราะจริงๆน้องเคยไปมาแล้วในฐานะของ Blackpink เมื่อปีก่อนก็คือจริงๆมันเป็นงานกาล่าที่เหมือนแบบเขาตั้งใจที่จะบริจาคแหละเหมือนแบบให้คนเข้ามาชมคอนเสิร์ตแล้วก็บริจาคเงินแล้วก็เงินบริจาคเนี่ยไปแบบไปช่วยเหลือคนต่างๆเนี่ย Blackpink เคยมาแล้วเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มาในปีนี้น้องมาในฐานะโซโล่ซึ่งก็แบบมาในเพลงของตัวเองอ่ะลาลิสาหรือว่าแบบมันนี่อะไรเงี้ยแต่ลุคที่เริ่มต้นพูดถึงคือลุคของโนเวที่เป็นแบบ Golden Girlใช่ที่แบบว้าวคือพอหลังจากที่เห็นน้องอยู่ในวงการแฟชั่นมาสักพักกับซิลีนกับบูการีหรือกับหลายๆแบรนด์หรืออะไรต่างๆที่ทำอยู่ในวงการอะไรเงี้ยการที่น้องออกมาในลุคของโรเว่อะเป็นอีกเลเวลหนึ่งของเราเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยลิซ่าแตะแบรนด์ที่มีความเป็นอาร์ติสติกสุดๆอีกเลเวลหนึ่งเหมือนกันเริ่มต้นรู้สึกว่าไงคือลุคนั้นเนี่ยจะเป็นลุคที่เป็นบอดี้สูทสีทองกลิตเตอร์เนาะก็จะมีเหมือนแบบเป็นคอร์เซ็ตที่เป็นแบบรูปหน้าอกสีทองสะท้อนแสงแล้วก็เป็นบูสีทองเข้าชุดซึ่งชุดนี้เนี่ยทางโจนาธาน แอนเดอร์สัน Creative Director ของโรเว่เนี่ยเคยทำให้ทั้งริฮาน่าบิยอนเซ่ที่ Renaissance World Tour ด้วยซึ่งมันเป็นแบรนด์ที่ลิซ่าเนี่ยไม่เคยแตะมาก่อนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ยังเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์ตอนอยู่กับสัญญากลุ่ม YG อ่ะก็ยังเป็นถ้าจะออกงานใดๆก็อาจจะเป็นเซรีนหรือว่าถ้าจะเป็น stage performance อย่างที่โคเชล่าหรือว่าที่การไปออกแบบจิมมี่คิมมอลหรือว่าการโปรโมตต่างๆก็จะเป็นแบรนด์ไม่ได้เป็นระดับเดียวกันกับเซรีนไม่ได้เป็นแบบแบรนด์ซูเปอร์แบรนด์ไฮเอ็นขนาดนั้นอาจจะเป็นแบรนด์รองลงมาอย่างมุกแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบไม่ได้เป็นคู่แข่งตรงเนาะแต่การที่เขาเลือกโรเอเว่เนี่ยมันเหมือนเป็นการบอกลิซ่ายุคใหม่ใช่เหมือนเป็นการหยิบเอาซูเปอร์แบรนด์ใหม่มาบอกแล้วก็เราว่ามันน่าจะเป็นการบอกความชอบของน้องแล้วก็เป็นการ explore คำว่าแฟชั่นของน้องด้วยเพราะเรารู้สึกว่าหลังจากนั้นที่พอน้องไม่ได้เซ็นสัญญาปุ๊บเราเห็นลุคของน้องในอีกหลากหลายรูปแบบมากๆแล้วพอมาแตะที่ลุคโรเว่อะเราว่ามันเป็นการบอกทุกคนว่าฉันคือคนที่สนใจเรื่องของแฟชั่นจริงๆเพราะจริงๆแล้วโรเว่ไม่ใช่แบรนด์ที่ง่ายกับทุกๆคนนะมันเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแบบอาร์ตมากๆอะถ้าเกิดแบบดูแฟชั่นโชว์เขาอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าเขามีหลายชิ้นมากๆที่เขาทำอินโนเวทีฟกับการทำผ้าของเขากับการปักของเขาหรืออะไรก็ตามแต่ลิซ่ากลับเลือกแบรนด์เนี้ยในการที่จะขึ้นสเตจลุคนี้ไปกับเขาอะไรเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้เป็นเซรีนอ่ะเรายิ่งทำให้อยากเห็นว่าครั้งต่อไปถ้าลิซ่าจะเพอร์ฟอร์มเขาจะใส่ชุดแบรนด์อะไรวะใช่มันทำให้เราตื่นเต้นแบบไหนเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันใน MV ลุคอะเขาเป็นแบบครีเอทีฟฮิปฮอปเนอะแต่วันเนี้ยเราเห็นคำว่าครีเอทีฟฮิปฮอปของเขาในเวอร์ชันของโรเว่อะมันแตกต่างกับตอนเขาอยู่วงมากๆอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งลุคที่เราแบบประทับใจยกให้เลยเป็นข้อ5ข้อที่6แฟชั่นของลิซ่าในวันนี้เราได้เห็นลิซ่าได้ explore วงการแฟชั่นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแบบ personal style หรือว่าการขึ้นสเตจด้วยแบรนด์ใหม่ๆแล้วเราได้เห็นการเติบโตของลิซ่าจากฮิปฮอปเกิร์ลที่มีค่ายในการแบบปั้นรูปปั้นเพอร์โซนาปั้นสไตล์ที่เหมาะสำหรับวงอะแต่ว่าตอนนี้เราได้เห็นลิซ่าที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นเป็นผู้หญิงที่เติบโตมากขึ้นเราแอบไปฟังสัมภาษณ์ของลิซ่ามาอันนึงเขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่าเขา describe ตัวเองว่าเป็นผู้หญิงที่เป็น sweetie girly but toughคือเขาพูดคำว่า tough ออกมาตอนเราได้ยินคำนี้เรารู้สึกว่าอ๋อนี่คือเหตุผลสินะที่ยูเลือกแต่ละชุดแล้วมันยังมีความแบบเป็นผู้หญิงแกร่งอะที่บอกว่าฉันฝ่าฟันอะไรมาฉันอยากจะ empower ทุกคนในขณะเดียวกันฉันก็ยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่เราเห็นลุคหลายๆลุคของเขาจริงๆถ้าแบบใครที่เป็นแฟนคลับลิซ่าน่าจะรู้แหละเพราะว่าน้องก็จะมีช่องของตัวเองเนอะมันก็จะมีลิลิฟิล์มที่แบบน้องถ่ายบ่อยๆหรือว่า MV ที่น้องถ่ายออกมาก็จะมีหลายๆลุคที่แบบเป็นผู้หญิงมากๆเป็น French girl มากที่แบบว่าอุ๊ยใส่เสื้อเป็นลายทางบ้างกางเกงยีนหรือแม้กระทั่งลุคที่ไปแบบงานวันเกิดตัวเองที่เป็นแบบปอมๆสีฟ้าอะไรเงี้ยแล้วว่าทุกลุคมันคือการบ่งบอกความชอบของแฟชั่นของน้องไปเลยว่าจริงๆฉันสามารถที่จะ explore ได้หลากหลายรูปแบบแต่สิ่งที่ฉันเป็นคือฉันเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละเป็น girly คนนึงแต่ฉันให้ empower ทุกคนได้เนี่ยคือแบบลิซ่าในวันนี้อยากให้ทุกคนไปเปิด Instagram ของลิซ่าย้อนไปตั้งแต่สมัยอยู่วงตั้งแต่แบบเดบิวต์แรกๆเลยก็ได้จนมาถึงตอนเนี้ยทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการการเติบโตของลิซ่าผ่านแฟชั่นเมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นแบบฮิปฮอปแต่ว่าตอนนี้เราได้เห็นน้องในมุมที่เป็นแบบเพอร์ซันอลมากๆอย่าง
การไปเที่ยวการพักร้อน อืม ที่ใส่แบบบิกินี่ ใช่ รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีมุมเซ็กซี่เหมือนกันที่ ใช่ เขารู้สึกว่าเป็นอิสระมากขึ้นมีความแคร์ฟรีฉันอยากจะใส่อะไรก็ใส่ฉันอยากจะลงรูปอะไรก็ได้ รู้สึกว่าแบบช่วงเนี้ยเราจะได้เห็นกระแสแบบลิซ่าถืออะไรเนาะอย่าง ทุกคนเริ่ม question เริ่ม ว่าแบบเอ๊ะทำไมวันนี้ถืออันนี้ เริ่มมีดีออตอนที่ไป ใช่ ถ่ายคู่กับมาริอาน่า หรือว่าไปดินเนอร์กับบิจิตมาคงสตรีหมายเลข 1ของฝรั่งเศสเนาะแล้วก็มีบางครั้งก็ถือหลุยส์วิตตองด้วยมีถือเอเมสด้วย ใช่เริ่ม variation เยอะมากแล้วแอบสังเกตอย่างหนึ่งคือดูเป็นคนสะสมวินเทจเพราะว่ากระเป๋าหลายใบคือเห็นแล้วแบบวินเทจนี่นา หนูตามของอยู่เหมือนกัน ซึ่งลิซ่าดูสนุกมากขึ้นหลังจากที่ประกาศค่ายลาวของเขา ใช่จริงๆลุคที่เห็นในค่ายลาวอ่ะอันนั้นอ่ะคือเป็นแบบเป็นลุคที่เราค่อนข้างชอบมากเหมือนกันนะเราเพิ่งไปนั่งดูมาว่าจริงๆแล้วมันคือลุคจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Eagle Lab เป็นแบบแจ็คเก็ตแล้วก็เป็นกางเกงเอวสูงเนอะที่แบบมันมีไฮคัทอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าการที่น้องเลือกลุคเนี้ยขึ้นมาน้องตั้งใจที่จะบอกว่าเขาอยากเป็นคนที่ empower ทุกคนให้เข้ามาว่าจริงๆแล้วทุกคนสามารถเติบโตในเหมือนเขาได้อะไรเงี้ยหรือว่าเริ่มต้นเห็นลุคเรารู้สึกยังไงตอน ช นั้ อบ น เหมือนกันรู้สึกว่าถ้าเป็นสูตรมันดูแบบเป็น powerful มัน เป็น new powerful มันtake authority มาสู่ตัวเองรู้สึกว่าต่อไปเนี้ยฉันเป็นคนที่ควบคุมตัวของฉันเองในงานเดี่ยวของฉันลิซ่าในวันนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เติบโตแล้วก็มีพลังมากขึ้นจากเมื่อก่อนมากทีเดียวมากๆเพราะงั้นก็จะบอกว่าจะติดตามลุคต่อไปอย่างแน่นอน นะคะสำหรับข้อที่ 7 ก็คือ Impact ที่เขามีต่อองค์การแฟชั่นไทยนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้แขกรับเชิญพิเศษเป็นพี่หมูพลพัฒน์อัศวภาจากเครืออัศวกรุ๊ปพี่หมูสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากเชิญพี่หมูมาแชร์ประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับลิซ่าแล้วก็ Impact ที่ลิซ่ามีต่อแบรนด์ของพี่หมูครับเราขอเริ่มคำถามแรกเลยละกัน ได้เลยครับการทำงานกับลิซ่าเป็นไงบ้างครับพี่หมูช่วยแชร์ให้เราฟังหน่อยต้องบอกว่าจริงๆทุกอย่างสองครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับครั้งแรกเนี่ยผ่าน YG เลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะค่อนข้าง strict เป็นระบบมีการเซ็น confidential contract เหมือนกับทุกอย่างก็จะไม่เปิดเผยว่าเป็นลิซ่าทุกอย่างจะถูกแทนด้วยโค้ดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยเนื้องานที่ถูก brief มาเราก็รู้แล้วว่าเป็นใครนะเราพอจะเดาออกจนเรา sign confidential เสร็จแล้วเขาถึงบอกว่าเป็นใครแต่ตอนนั้นมันอยู่ช่วงโควิดพอดีมันไม่มีการเดินทางเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการติดต่อผ่านอีเมลแล้วก็ WhatsApp ซะส่วนใหญ่แต่ว่าเขาก็ค่อนข้าง strict ค่อนข้างมีโจทย์แต่ที่ชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันก็ให้อิสระในการทำงานแล้วก็ต้องบอกว่าเกาหลีก็ในขณะที่ให้อิสระในการทำงานอ่ะก็ทำงานหนักแต่ต้องบอกว่าในความที่เขาใช้งานเราให้เราทำเยอะเนี่ยต้องบอกว่าเขาคงน่าจะมองเห็นผลลัพธ์อยู่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างเต็มที่กับงานที่เราจะให้ทำอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ค่อนข้างทุกอย่างค่อนข้างเปิดโอกาสให้เราทำได้ค่อนข้างเยอะโอเคแล้วอย่างพอมันเป็นชุดที่2อะค่ะอย่างชุดที่เข้าพระราชวังบักกิงแฮมชุดที่2เนี่ยเราทำผ่านเอเจนซี่อีกทีนึงเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ผ่าน YG เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรีแลกซ์ขึ้นนะฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นครั้งที่2แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มรู้สรีระของน้องลิซ่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โจทย์ครั้งที่2เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนต้องไปไหนทำอะไรนะครับแต่ก็มีการเตรียมมากกว่า1ชุดทางสไตลิสต์กับทางน้องลิซ่าก็เลือกมามีหลายโอเคชั่นที่ต้องไปอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าต้องบอกว่ารัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็ฉลาดมากคือประธานาธิบดีเกาหลีจะต้องเข้าบักกิงแฮมนะฮะทีนี้ก็เขาไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเป็นแมกเนตเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่า K-POP เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจะมีใครดีไปกว่า Blackpink นะครับณเวลานั้นเขาติดต่อ Blackpink วันพฤหัสกว่าจะได้คิวทั้งหมดรวมกันเพื่อจะถึงบักกิงแฮมวันอังคารเนี่ยทุกอย่างเนี่ยรู้วันศุกร์รู้วันศุกร์ชุดใช่ชุดจะต้องบินออกจากกรุงเทพวันเสาร์เพื่อไปถึงเกาหลีวันอาทิตย์ฟิตติ้งลิซ่าวันจันทร์แล้วทุกคนต้องบินไปอังกฤษวันอังคารเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าวันชุดที่2เนี่ยระยะเวลาค่อนข้างแบบทุกอย่างแบบถูกบีบหมดเลยแบบมันกระชั้นมากครับหนักกว่าการทำโชว์แต่ว่ามันก็ไม่กี่ชุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รูปร่างง่ายอยู่แล้วค่อนข้างมาตรฐานงั้นอันนี้ฝนแอบอยากถามพี่หมูค่ะว่าแล้วหลังจากที่ทั้ง2ชุดออกไปอะค่ะมันส่งเอฟเฟกต์อะไรบ้างกับแบรนด์พี่หมูกับอาซาว่าไหมอะไรเงี้ย
ชุดแรกในมิวสิกวิดีโอลาลิซาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของ awareness มากกว่าเนาะเพราะมันก็ไม่ได้เป็น ทุกคนก็คือรู้จักอัศวะมากขึ้น ใช่แล้วก็เราก็เป็นแบรนด์ที่มีกระแสค่อนข้างเยอะนะเกิดแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการแบบอวยยศกลับอะไรอย่างเงี้ยว่าหลังจาก reincarnation reincarnation หลังจากเกิดแก่เจ็บตายก็กลับมาเกิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย awareness หรือ impression ที่ดีกับแบรนด์นะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่รู้จักในตลาดต่างประเทศมากยิ่งขึ้น แปลว่า globally มากขึ้นใช่ globally มากขึ้นมี buyers ต่างๆเริ่มติดต่อเข้ามาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอย่างชุดที่2พอเป็นของพระราชวังบักกิงแฮมอันเนี้ยฝนว่าคนน่าจะเห็นว่าสามารถตามและใส่ชุดเหมือนน้องลิซ่าได้ง่ายขึ้นอันนี้ส่งผลอะไรไหมคะจริงๆต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ติดตามลิซ่าก็จะเป็นอีก age group หนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของ awareness ด้วยอาจจะมีลูกค้ามาซื้อตามด้วยแต่ว่าต้องยอมรับว่าเสื้อผ้าเราเป็นกลุ่ม niche market เนาะแล้วก็อาจจะไม่ใช่กลุ่มที่ cater to lifestyle ของแฟนเพลงลิซ่าซะทีเดียวนะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้กราฟมันก็อาจจะไม่ได้แบบสูงชันมากแต่ถามว่ามีคนก็รู้จักเรามากเพิ่มยิ่งขึ้นมีคนเข้าใจเรามากยิ่งขึ้นแล้วก็เห็นเอสตติกของแบรนด์มากยิ่งขึ้นอันนี้น่าจะเป็นสิ่งสำคัญว่าเขาเข้าใจว่าเสื้อของเรา mood and tone แล้วก็เอสตติกเป็นอย่างไรสิ่งที่พี่หมูอยากเล่าเป็นยังไงใช่แล้วสิ่งที่เราชอบที่สุดก็คือภาพไลน์อัพในวังนะเพราะมันเป็นน้องลิซ่าในอาซาวาแล้วก็เป็นDior Chanel นะต่อกัน4ชุดก็เรียกว่าในฐานะดีไซเนอร์ก็ตายตาหลับเนาะในฐานะที่เป็นดีไซเนอร์รุ่นน้องอวยยศให้พี่หมูเหมือนกันค่ะขอบพระคุณครับเราก็ในฐานะดีไซเนอร์เราก็ต้องขอบคุณน้องลิซ่านะที่พาเราไปถึงจุดที่เราไม่เคยคิดเคยฝันนะว่าเราจะได้ไปอยู่ในจุดนั้นได้น้องยังนึกถึงเราแล้วก็นึกถึงประเทศไทยไม่ใช่นึกถึงเราอย่างเดียวนึกถึงประเทศไทยดีไซเนอร์ไทยวัฒนธรรมไทยด้วยความที่รายการเราชื่อว่า Seven Things We Love About เราอยากรู้ว่ามีหนึ่งสิ่งที่พี่หมูชอบเกี่ยวกับแฟชั่นของลิซ่าบ้างไหมคะจริงๆมีหลายอย่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดเนี่ยในตัวน้องลิซ่าเนี่ยต้องบอกว่าต้องเข้าใจบริบทของวัฒนธรรมเกาหลีก่อนเนาะว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่อนุรักษ์นิยมเนาะการที่จะไปเป็นศิลปินต่างชาติในคอนเท็กซ์ของบริบทของสังคมที่มีความอนุรักษ์นิยมและจะนำความเป็นตัวเองให้เขาชื่นชมได้ยอมรับได้นี่ก็ยากแล้วนะแต่การที่จะเอาวัฒนธรรมตัวเองเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมเขาเนี่ยมันเป็นแล้วก็ทำให้คนรู้ยอมรับในสิ่งนั้นได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเนาะแล้วก็ลิซ่าทำทุกครั้งที่มีโอกาสอันนี้ลองคิดดูว่าการที่จะเอาวัฒนธรรมไทยดีไซเนอร์ไทยเข้าไปอยู่ในบริบทของ K-POP นี่ก็ยากมากแล้วแต่ว่าลองจินตนาการดูว่าในคอนเท็กซ์ของสังคมที่มีความอนุรักษ์นิยมค่อนข้างสูงในความที่ทุกอย่างต้องเป็นชาตินิยมจักรวรรดินิยมอนุรักษ์นิยมทั้งหมดเนี่ยเขาจะต้องใช้ความพยายามขนาดไหนที่จะต้องผลักดันความเป็นตัวเองออกไปพี่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มีความ daring มีความ unique มีความต้องใช้มีความ courage มีความกล้าเนาะอันนี้ซึ่งก็พี่ว่ามันเป็นคาแรคเตอร์อันหนึ่งที่น่าชื่นชมแล้วก็เป็นอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่เขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอ่ะมันหากันไม่ได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีคาแรคเตอร์แบบนี้แล้วก็ทำได้พี่หมูหลีเข้าสู่แบบสรุปให้เราได้ดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วรายการเนี้ยค่ะตั้งใจที่จะพูดเรื่องของแฟชั่นในมุมมองต่างๆที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเสื้อผ้าซึ่งอย่างที่เราเลือกลิซ่ากันมาทั้ง7ข้อเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่สามารถบอกเล่า cultureทั้งของ culture ไทยด้วยและ culture ที่เป็น pop culture ผ่านเสื้อผ้าได้ดีมากๆแล้วเมื่อกี้ที่พี่หมูพูดคือถูกต้องมากๆแบบฝนก็รู้สึกอย่างนั้นกับน้องเหมือนกันว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เล่า culture ในแบบที่เราไม่นึกว่าวันนี้ culture ไทยจะถูกเล่าในรูปแบบนี้ได้ใช่สรุป7สิ่งที่เราชอบมากที่สุดเกี่ยวกับแฟชั่นของลิซ่าข้อที่1การร่วมงานกับเซรีนในฐานะ global brand ambassador ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากข้อที่2การร่วมงานกับบุคลีในฝั่งเครื่องประดับและนาฬิกาข้อที่3การเป็นหนึ่งในคณะกรรมการรางวัลอันดัมที่สะท้อนการยอมรับจากคนในวงการแฟชั่นข้อที่4แฟชั่นในมิวสิกวิดีโอที่สร้างโมเมนต์ใน pop culture ข้อที่5ชุดการแสดงของโรเอเวที่แปลกใหม่ในยุคโซโล่ข้อที่6สไตล์การแต่งตัวที่เติบโตขึ้นของลิซ่าในวันนี้และข้อที่7อิทธิพลที่ลิซ่ามีต่อวงการแฟชั่นไทยและนี่คือ Seven Things We Love About Lisa นะคะสำหรับเอพิโซดหน้าเราจะเป็นแบรนด์ไหนจะเป็นคนไหนจะเป็นสินค้าไหนจะเป็นเทรนด์ไหนก็ต้องมาติดตามกันพี่หมูจะมากลับมาอีกหรือเปล่านะต้องมาติดตามกันใน Seven Things We Love About นะคะสำหรับวันนี้เริ่มต้นเขียนมาเพชรและฝนพัทรริพงศ์ประสิทธิ์นะคะและ
หมูสว่า ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ